เมื่อเราได้วัตถุประสงค์ของการเขียนมาเรียบร้อยแล้ว แปลว่าเราเริ่มต้นเขียนกันได้เลยใช่ไหมคะยังก่อนค่ะยังเขียนไม่ได้นะคะขั้นตอนนี้มักจะถูกมองข้ามโดยผู้เรียนหลายๆท่านและถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆขั้นตอนนี้เรียกว่ากลยุทธ์ก่อนการเขียนค่ะกลยุทธ์ก่อนการเขียนที่ครูกำลังจะอธิบายให้ฟังก็คือการระดมความคิดและการจัดการกับความคิดนั้นที่เราได้มาการระดมความคิดก็เหมือนกับการที่เราหาข้อมูลมาเพื่อที่จะเอานำมาใช้และเขียนในงานเขียนของเราเมื่อเราระดมความคิดมาจากที่ต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องจัดการกับความคิดนั้นการจัดการกับความคิดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราไม่สามารถเอาความคิดและข้อมูลต่างๆมาลงกระดาษได้ทันทีทันใดแต่สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการทำ mind map และหรือการทำ outline ไม่ได้แปลว่าทำทั้งสองอย่างนะคะเราสามารถเลือกทำในสิ่งที่เราถนัดจะเป็น mind map หรือ outline ก็ได้ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ครูจะไปแนะนำอีกทีในบทเรียนถัดไปเมื่อเราได้ข้อมูลบรรจุใส่ลงไปใน mind map ของเราแล้วหรือใส่ใน outline ของเราแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือเขียน draft ที่1ค่ะการเขียน draft ที่1นั้นมักจะเป็นเรื่องยากเพราะการเริ่มต้นจรดปลายปากกาลงมาเพื่อเขียนใช้เวลาเหลือเกินครูแนะนำนะคะไม่ต้องรีรอเขียนเลยค่ะไม่ต้องรอช้าเขียนเลยเรามีข้อมูลใน mind map แล้วเรามีข้อมูลใน outline แล้วเพียงแต่เอาข้อมูลจาก mind map และ outline มาแตกและเขียนไปก่อนเพราะการเขียนครั้งนี้เป็นเพียงร่างแรกหรือ draft ที่1เท่านั้นเรายังมีต้องเขียนอีกหลายๆ draft อีกหลายๆร่างดังนั้นการทำตรงนี้ครูขอแนะนำอย่าช้านะคะเขียนเลยเมื่อเราเขียนไปแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือเขียนไปจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเขียนไม่ไหวละออกไปพักค่ะไม่มีข้อห้ามนะคะออกไปพักดื่มน้ำทานข้าวโทรศัพท์แล้วกลับมาเขียนใหม่ดูซิว่าสิ่งที่เราเขียนไปนั้นเพียงพอไหมข้อมูลพอไหมต้องปรับแก้ไขตรงไหนบ้างเมื่อเขียนไปได้อีกรู้สึกไม่ไหวออกไปพักผ่อนก่อนการเขียน draft หลายๆ draft ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งเขียน draft มากเท่าไหร่งานเขียนของเรายิ่งออกมาดีมากเท่านั้นแต่ไม่ใช่ว่าเราจะเขียน draft ไปตลอดเพราะว่าทุกงานเขียนจะต้องมี deadline ของเขาเมื่อเรามี deadline ที่กำหนดเอาไว้เราจำเป็นที่จะต้องเขียนเท่าที่เวลามีเท่าที่เราพอใจและเวลากำหนดให้เราก่อนที่เราจะส่ง draft ที่สมบูรณ์ที่สุดให้กับหน่วยพิมพ์หรือให้กับอาจารย์เป็นต้นค่ะเมื่อสักครู่ครูได้เกริ่นถึงกลยุทธ์ก่อนการเขียนเพื่อให้เราเห็นภาพรวมคร่าวๆนะคะว่าการเขียน draft แรกนั้นเป็นอย่างไรและครูอยากจะให้กำลังใจผู้เรียนทุกคนว่าการเขียนภาษาอังกฤษนั้นมันไม่ยากเกินกว่าที่เราจะทำได้ครูเชื่อมั่นว่าผู้เรียนครูทุกคนสามารถทำได้หากเรารู้จักขั้นตอนรู้จักเคล็ดลับมีการวางแผนที่ดีและมีการฝึกฝนบ่อยๆผู้เรียนสามารถเป็นผู้เขียนที่ดีได้แน่นอนค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเซสชันที่1เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกลยุทธ์ในการอ่านมาเพื่อช่วยเราในการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลที่เหมาะสมเพื่อมาเติมเต็มใส่ในงานเขียนของเราในเซสชัน2นี้ซึ่งในเซสชัน2ของเราจะเรียนถึงวิธีการเขียนเชิงวิชาการขั้นพื้นฐานเพื่อที่ว่าในเซสชันที่3เราจะได้มีความพร้อมที่จะเขียนวิทยานิพนธ์กันค่ะ